ครับก็ขอบพระคุณนะฮะสำหรับพี่น้องของเราไทยลาวนะฮะที่มาร่วมงานบวชวันนี้นะหลังจากนี้ไปนะฮะก็ทางเจ้าภาพของเราก็มีการให้สนุกสนานนะฮะร้องเพลงนะใครอยากร้องเพลงขอดีเจของเราได้นะฮะตอนนี้นะ